สัญญาณลึกที่บอกว่าเขาเริ่มถอดใจจากความสัมพันธ์สวัสดีครับบุรพสอนจิตวัฒน์ข้อสายดำตอนนี้คุณมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับแล้วคุณมีใบเซอร์ของมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับหนึ่งของโลกครับคนส่วนใหญ่ครับดูไม่ออกว่าแฟนกำลังถอดใจเพราะมันไม่ได้เกิดในวันที่เขาไปที่จริงแล้วครับมันเกิดก่อนหน้านี้หลายสัปดาห์หลายเดือนบางคนเป็นปีครับและมีสัญญาณ3อย่าง 1. เขาเริ่มหยุดเล่าเรื่องชีวิตให้คุณฟังเมื่อคนยังผูกพันสมองจะอยากแชร์แต่เมื่อเริ่มถอดใจเขาจะหยุดเล่าเรื่องเช่นไม่เล่าว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้นไม่เล่าว่าเจอใครนี่คือการถอนตัวทางอารมณ์ 2. เขาจะเริ่มตอบแบบปิดเช่นโอเคได้เพราะสมองเขาไม่อยากลงทุนกับบทสนทนากับคุณอีกแล้ว 3. เขาเริ่มใช้ชีวิตโดยไม่รวมคุณเช่นวางแผนไปเที่ยวก็ไม่มีคุณในแผนไปเที่ยวก็ไปคนเดียวตัดสินใจไม่ปรึกษาโดยไม่พูดถึงคุณนี่คือสัญญาณว่าสมองกำลังเริ่มสร้างโลกที่ไม่มีคุณถ้าเห็นสัญญาณนี้ครับยังมีช่วงที่เรียกว่าช่วงพลิกเกมครูได้ทำขั้นตอน reset 7 วันไว้แล้วให้ไปพิมพ์คำว่า reset ในข้อความเพจย้ำพิมพ์คำว่า reset ในข้อความเพจเท่านั้นอย่าพิมพ์ในคอมเมนต์ครับระบบไม่ดูดครับ